ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์การเขียนแบบบ้านชั้นเดียวเพื่อใช้ในการขออนุญาตหรือว่าใช้ในการก่อสร้างนะครับในตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่8นะครับการสร้างแปลนหลังคาครับโอเคครับหลังจากได้แปลนมาแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็จะทำการ copy นะครับกดคำสั่ง co ครับเลือกที่มุมนะครับ snap ไม่ขึ้นก็ให้กดที่เมนู snap ก่อนนะครับก็จะมี endpoint center intersection นะครับ midpoint tangle extension intersection ตามรูปนะครับแล้วก็กดโอเคครับโอเคหลังจากนั้นก็ใช้คำสั่ง co copy ครับแล้วก็เลือกที่มุมนะครับลากไปทางขวาแล้วก็วางไว้นะครับทีนี้เราจะ copy ตัวแผ่นพื้นชั้นล่างครับไปวางไว้ที่ตรงช่องแบบแสดงครับจากนั้นกดระเบิด1ครั้งครับเมนู X แล้วก็ลบข้อความกับเส้นทิ้งไปครับจากนั้นกด Scale ครับ SC Enter เพื่อย่อขนาดตัวหนังสือครับเป็น 0.75 แล้วก็จัดตำแหน่งให้อยู่กึ่งกลางครับในส่วนของมาตราส่วนก็ Move ลงมาไว้ในช่องมาตราส่วนนะครับแล้วก็เปลี่ยนจาก Scale เป็น100ครับแล้วก็ใช้คำสั่ง Move เพื่อที่จะจัดวางให้ได้ตำแหน่งนะครับจากนั้นครับให้เรามาที่แผ่นที่2ครับเพื่อเตรียมการทำแปลนหลังคาครับอันดับแรกก็ใช้เมนู X สำหรับการระเบิดข้อความเดิมก่อนนะครับดับเบิลคลิกครับเปลี่ยนคำว่าแปลนพื้นชั้นล่างครับเป็นแปลนหลังคาครับในส่วนของสเกลก็เปลี่ยนเป็น1:100ครับจากนั้นให้ทำการครอบเลือกแปลนทั้งหมดนะครับให้ทำการบล็อกเก็บไว้ครับกดเมนูบล็อกตัว B Enter แล้วก็พิมพ์ชื่อเป็นแปลนครับแล้วจากนั้นกดโอเคครับแล้วก็ให้ copy ออกมาวางไว้ด้านนอกก่อนนะครับเพื่อที่ว่าจะเอาไว้ใช้ในงานถัดๆไปครับต่อไปก็จะเป็นการวาดแปลนหลังคาโดยใช้เมนู PL Polyline ครับพิมพ์ PL Enter แล้วก็ลากไปตามมุมอาคารนะครับโดยรอบเราจะลากให้ครบในส่วนที่เราต้องการจะทำหลังคาครับจากนั้นกด ESC ออกมาครับเมื่อครบแล้วทีนี้เราเปลี่ยนเลเยอร์ของหลังคาครับถ้าเรายังไม่แน่ใจว่าจะมีเลเยอร์หลังคาไหมนะครับให้เราคลิกเลือก Polyline ครับ Ctrl 1ขึ้นมาแล้วก็เปลี่ยนเป็น By Layer ครับก็คือตอนนี้เราจะใช้เลเยอร์หลังคานะครับกดเมนู Layer ขึ้นมาสร้าง Layer แล้วก็พิมพ์ว่า Roofจากนั้นก็เปลี่ยนสีครับเป็นสีเหลืองครับแล้วก็กดโอเคจากนั้นก็ปิดตัวเมนูเลเยอร์ไปครับแล้วก็จะได้เส้นหลังคาที่เป็นสีเหลืองขึ้นมาครับจากนั้นให้เลือกเลเยอร์ที่จะใช้นะครับเป็นเลเยอร์รูฟครับทีนี้เราก็ใช้เมนู Matte Property ครับขึ้นมาแล้วก็ทาสีเข้าไปที่ตัวเส้นโพลีไลน์ที่เราได้สร้างไว้เมื่อสักครู่ครับต่อมาก็สร้างโพลีไลน์บริเวณลานจอดรถนะครับเพื่อที่ว่าจะเป็นการทำหลังคาบริเวณลานจอดรถครับหลังจากที่ได้โพลีไลน์ครบแล้วครับเราก็ทำการลบแปลนที่เป็นตัวอ้างอิงทิ้งไปก่อนครับใช้คำสั่ง offset ครับพิมพ์ O ครับ Enter จากนั้นพิมพ์ระยะ offset เป็น 0.7 ครับแล้วก็ Enter จากนั้นคลิกที่เส้นหลังคาครับแล้วก็คลิกออกมาด้านนอกทีนี้เราจะเปลี่ยนเส้นด้านในเป็นเส้นปะครับเลือกเส้นด้านในจากนั้นกด Ctrl 1เพื่อเรียกหน้าต่าง Property ขึ้นมาจากนั้นเปลี่ยนเป็นเส้นประหรือ Hidden นะครับเปลี่ยนเป็นหรือว่าจะเปลี่ยนเป็น Dead ก็ได้ครับจากนั้นให้ปรับตัว Scale ครับเป็น 0.25 ครับเราก็จะได้เส้นประที่อยู่ด้านในขึ้นมาครับหรือถ้ามันใหญ่เกินไปเราก็จะเปลี่ยนเป็น 0.4 ครับทีนี้เราก็ทำการ Offset ในส่วนของหลังคาลานจอดรถออกมาครับแล้วก็ใช้เมนู Matte Property ครับ MA จากเส้นปะด้านในครับไปทำให้เป็นเส้นปะที่ลานจอดรถนะครับแล้วก็เราก็จะหดเส้นที่เป็นส่วนเกินเข้ามาครับให้อยู่ตามแนวลายหลังคาครับหลังจากนั้นให้ทำการ Offset ครับแล้วก็พิมพ์เป็นระยะ 0.15 ครับแล้วก็คลิกที่เส้นขอบของหลังคาครับจากนั้นในส่วนของด้านหลังให้ทำเส้นขอบนะครับไปชนกับด้านหลังหลังคาครับในส่วนของหลังคาลานจอดรถก็จะ offset 0.15 ครับเพื่อเป็น fetching นะครับในส่วนหลังคาลานจอดรถเราจะเปลี่ยนสีเป็นเลเยอร์8นะครับเพราะว่าจะเป็นส่วนที่ยื่นออกมาที่จะเป็นหลังคาที่อยู่ใต้หลังคาสีเหลืองนะครับ
ทีนี้เราจะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าแทนนะครับเพราะว่าเบอร์8อาจจะบางเกินไปครับโอเคครับเท่านี้เราก็จะได้แนวของหลังคาขึ้นมาแล้วนะครับก็ปิดหน้าต่าง property ออกไปก่อนครับทีนี้ใช้คำสั่ง head ครับหน้าต่าง head ก็จะปรากฏขึ้นมาครับให้เราคลิกกดเลือกลายก่อนครับเราก็จะมาที่แท็บเมนู ISO ครับเลื่อนลงมายังไม่เจอครับไปที่ Outer ครับแล้วก็เลื่อนลงมาหาลายของหลังคา Metal Sheet นะครับก็จะเจอเป็นตัวทรานครับก็คือเป็นลายของ Metal Sheet ครับหลังจากนั้นกดโอเคครับเปลี่ยนตัวแองเกิลนะครับจากแนวนอนให้เป็น90องศาครับแนวตั้งเพราะว่าแนวของเราจะไปด้านหลังครับจากนั้นกด Select ครับให้เลือกแนวของตัว Patching นะครับด้านในครับหลังจากนั้นให้เลือกสเกลครับในตอนนี้เป็นสเกล1ดีอยู่แล้วครับจากนั้นกด Preview หรือว่าโอเคไปเลยก็ได้นะครับทีนี้ก็จะกด Ctrl 1ในตัว Head ขึ้นมาเพื่อทำการเปลี่ยนสีครับเราจะใช้สีบางครับก็คือสี Number 8ครับเป็นลายของหลังคาจากนั้นปิดหน้าต่าง Property ไปครับในส่วนของหลังคาลานจอดรถเราก็จะทำแบบเดียวกันนะครับแต่ว่าจะทำการวาดจุดสิ้นสุดของหลังคาลงจอดรถโดยใช้คำสั่ง Polyline ก่อนนะครับโอเคครับเราจะมาทำหลังคาลานจอดรถนะครับก็ให้กดเมนู PL ครับแล้วก็ลากเส้นไปตามขอบของหลังคาที่เป็นหลังคาส่วนบนครับจากนั้นกด head h enter ครับแล้วก็เลือก add ครับเลือกที่เส้นครับก็เลือกเป็นเส้นหลังคาที่เพิ่งสร้างไว้เมื่อสักครู่นะครับจะเป็นPolyline ตัวบนนะครับแล้วก็เลือกหลังคาของลานจอดรถนะครับแล้วก็กด enter ครับเราก็จะได้เป็น headลายหลังคาขึ้นมาแล้วก็ใช้เมนู Matte Property MA ครับป้ายสีเข้าไปที่หลังคาลานจอดรถครับก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับการทำหลังคาครับทีนี้เราจะสร้างเครื่องหมายสโลปขึ้นมานะครับกด PL แล้วก็คลิกลากขึ้นมาทำเป็นหัวลูกศร นะครับตามภาพจากนั้นใช้เมนู Text ครับตัวหนังสือตัว T คลิกลากขนาดของตัวอักษรที่ต้องการครับหลังจากนั้นก็ให้พิมพ์คำว่าสโลปครับ SLOPE ครับจากนั้นกด Space Bar ครับแล้วก็พิมพ์เป็นสลบ4องศานะครับก็ทำการยืดขนาดของตัวหนังสือออกมาครับเราก็จะได้เป็นสลบในส่วนของ4องศาแล้วครับกดเมนู RO ครับ Rotate คลิกแล้วก็ลากลงข้างล่างครับจากนั้น Move M Enter ครับไปวางไว้ที่เครื่องหมายลูกศรครับแล้วก็ใช้เมนู Copy ครับ CO เพื่อที่จะ Copy ไปวางไว้ตรงบริเวณหลังคาของลานจอดรถครับทีนี้เราก็จะสร้าง text ขึ้นมาเพิ่มเติมนะครับพิมพ์ตัว T ครับแล้วก็วาดกรอบครับจากนั้นก็พิมพ์คำว่าหลังคา metal sheet ความหนา 0.40 หรือใครจะเลือกใช้ขนาดที่หนากว่านี้เป็น 0.47 ก็ได้นะครับมิลลิเมตรก็พิมพ์มมจุดครับจากนั้นใส่คำว่าสีครับในที่นี้ก็จะใช้เป็นสีอะลูซิงครับหรือสีเงินนะครับเสร็จแล้วก็กดคลิกที่ว่างๆนะครับหรือใครจะเลือกเป็นสีอื่นสีขาวอะไรก็ได้นะครับจากนั้นกดคลิกที่ว่างๆครับทีนี้ให้ทำการ เพิ่มเติมข้อความในส่วนของ flashing ครับก็จะเป็น metal sheet เหมือนกันนะครับแล้วก็จะใส่ความหนาที่ 0.40 ครับเท่ากันกับความหนาของผนัง metal sheet เท่ากันกับความหนาของหลังคา metal sheet ครับแล้วก็ใส่เป็นสีขาวครับหลังจากที่ทำการพิมพ์เสร็จแล้วก็จะใส่เป็นกรอบสี่เหลี่ยมเมนู REC สี่เหลี่ยมครับแล้วก็วาดกรอบให้กับตัวหนังสือครับกด Ctrl 1ขึ้นมาครับเปลี่ยนสีตัวหนังสือเป็นสีเขียวครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับหลังจากที่วาดแปลนเสร็จเรียบร้อยครับก็ให้ทำการ copy ในส่วนของแปลนหลังคาครับไปวางไว้ในช่องของแบบแสดงด้วยนะครับแล้วก็ลดขนาดลงมาเป็น 0.75 นะครับก็พิมพ์ SC 0.75 ครับจัดวางให้อยู่ในกึ่งกลางของช่องตัวแบบแสดงให้เรียบร้อยครับจากนั้นก็ให้ copy ตัวมาตราส่วนที่เป็น1:100ครับใช้เมนู CO ครับ copy มาวางไว้ในช่องของมาตราส่วนของแปลนหลังคาครับต่อไปก็จะเป็นการดำเนินการใส่ตัว dimension ของหลังคานะครับให้พิมพ์ตัว DAL ครับจากนั้น enter แล้วก็คลิกเลือกที่กริดไลน์ครับแล้วก็ไปถึงมุมของหลังคานะครับในกรณีที่ tagging ไม่ขึ้นตัว snap tagging นะครับให้มาที่ตั้งค่า entity snap นะครับแล้วก็ติ๊กถูกตรง entity snap tagging ครับหลังจากนั้นกดโอเคเราก็จะสามารถเอาเมาส์ค้างลากเอาไว้เป็นจุดตัดแบบนี้ได้นะครับหลังจากที่กดเมนู dimension แล้วนะครับก็ให้ทำการใส่ dimension จากตัวกริดไลน์นะครับไปจนถึงขอบหลังคานะครับก็ใช้เมนู DLI ครับคลิกที่กริดไลน์ครับแล้วก็
เอาเมาส์มาวางแต่ยังไม่ต้องคลิกนะครับแล้วก็ลากไปที่ตัวกริดไลน์ครับแล้วก็จะได้เป็น dimension นะครับทีนี้ก็ใช้เมนู mirror ครับ dimension ไปอีกทางหนึ่งนะครับใช้คำสั่งเดิมครับ dli ครับวาดในส่วนของหลังคายื่นนะครับบอกระยะในส่วนของหลังคายื่นให้ครบทุกจุดนะครับในส่วนของหลังคายื่นด้านหน้านะครับก็จะวัดระยะจากกริดไลน์จุดดีนะครับไปยังหลังคาส่วนปลายที่ยื่นออกมานะครับหลังจากนั้นก็ใส่ dimension ให้ครบในส่วนของหลังคาที่ยื่นออกมาจากกริดไลน์ให้ครบทุกจุดนะครับใช้คำสั่งเดิมครับ dli คลิกแล้วก็จุดเริ่มต้นไปยังจุดสิ้นสุดครับเพื่อเป็นการสร้างตัว dimension ครับจากนั้นให้กด Spacebar ครับเพื่อที่เป็นการรีพีทคำสั่งครับเพราะว่าเรายังไม่ได้ใช้คำสั่งตัวอื่นครับคำสั่งเวลาเรากด Spacebar ก็จะเป็นการใช้คำสั่งเมื่อสักครู่ครับที่ได้ทำการใช้ไปแล้วนะครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการใส่ Dimension นะครับพบกันในตอนถัดไปครับขอบคุณครับ